ความหมายแค่ไหนถ้าไม่ใช่ความรักเธอจะเรียกมันว่าอะไรเธอบอกเขาว่าเป็นแค่พี่น้องกันคนที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพันคนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้งคนที่ทำให้เธอหลง